วันนี้ก็มาดูบ้านที่แตมออกแบบนะครับซึ่งอยู่ในลาดพร้าวเมื่อกี้ขับเข้ามาก็คือเป็นซอยที่ค่อนข้างแคบเลยฮะใช่ครับถนนก็แคบแล้วก็เพื่อนบ้านอยู่แบบโอ้หนา ระ แน่ ยะ น แบบว่าหนาแน่นมากครับส่วนนี้เรากำลังจะขับเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้านเนี่ยโอ้โหมันเป็นสเปซที่พิเศษเหมือนกันนะใช่ครับเป็นทางแคบๆแบบนี้เลยเหมือนด้วยความที่ตัวไซส์เราครับมันโดนบังคับที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าไปหน้ากว้างแค่อย่างที่พี่แก๊ปเห็นครับประมาณ3 เมตรเราเลยตั้งใจออกแบบให้คิดเป็นซีนเข้าไปอยากให้ซีนมันดูลึกลับนิดนึงแล้วก็ให้มันได้บรรยากาศเจ้าของบ้านเขาขับเข้ามาก็จะฟีลลิ่งนี้เลยจริงๆใช่ครับผมตอนนี้ก็จอดรถเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เมื่อกี้ถือว่าจอดยากลำบากพอสมควรเลยยากนิดนึงครับ เพราะว่าทางค่อนข้างแคบนะครับใช่ให้แตมเริ่มเล่าจากที่มาที่ไปของไซต์นี้ก่อนฮะจริงๆถือว่าเป็นไซต์ที่มีความพิเศษนะแล้วมันก็เลยเกิดมาซึ่ง approach ที่เมื่อกี้เราขับเข้ามาเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่มันมีความแบบแตกต่างจากบ้านหลายๆหลังที่พี่ไปมาเลยฮะครับผมตรงนี้เราอยู่ใจกลางลาดพร้าวใช่ไหมครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่หนาแน่นประมาณนึงที่ดินนะครับต้องเข้ามาเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนหน้ากว้างประมาณ3 เมตรที่เราเข้ามาเมื่อกี้ครับเราค่อยมาเป็นพื้นที่ที่เราสามารถสร้างตัวบ้านได้เนี่ยด้านในแล้วก็จริงๆรอบๆก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่แบบ3 ด้านเลยใช่ก็คือจะติดหลังบ้านของเพื่อนบ้านทุกด้านเลยเป็นที่ดินตาบอดประมาณนึงครับเราก็คิดว่าเราอยากจะเอาจุดด้อยของที่ดินตรงนี้ให้มาเป็นจุดเด่นไปเลยคิดภาพเป็นซีนของการเข้าถึงเหมือนเวลาเราออกแบบบ้านที่เป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทอย่างเงี้ยเราจะต้องคิดถึงซีนว่าแบบพื้นที่ตรงนี้เข้ามาอยากให้เจออะไรก่อนถูกไหมครับแต่ว่าที่ดินตรงนี้มันรังสรรค์ให้เราอยู่แล้วว่าเราต้องเข้ามาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้ยาวๆแบบที่พี่แก๊ปเข้ามาครับประมาณนึงใช่แล้วก็เลยคิดเป็นซีนไปเลยว่าเข้ามาอยากให้บรรยากาศเป็นประมาณไหนเรื่องวัสดุที่เราใช้เป็นหลักครับวัสดุที่พี่แก๊ปเห็นตรงนี้คือเป็นหินแกรนิตซึ่งจริงๆเป็นหินที่ใช้ทำป้ายสุสานหรือว่าที่ตามสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยครับผมทีเนี้ยทางเจ้าของบ้านนะครับไปได้หินแกรนิตตัวนี้มาแล้วก็อยากท้าทายว่าอยากเอามาไว้ในบ้านหลังนี้ทีนี้เราก็คิดว่าหินตัวนี้มันมีความเป็นธรรมชาติมากเราก็เลยคิดว่าเราอยากให้หินตัวนี้มาอยู่ตั้งแต่ทางเข้าหน้าบ้านเลยมันจะมีความหนักนิดนึงต่อแผ่นวิธีติดตั้งเนี่ยก็ต้องใช้เหล็กยึดบนล่างนะครับแล้วก็พื้นผิวมันแต่ละแผ่นมันจะไม่เรียบเพราะว่ามันเป็นหินธรรมชาติเวลาที่มันต่อกันมันจะเกิดการเหลื่อมของตัวเนื้อหินทำให้มันดูเป็นธรรมชาติมากอันนี้ที่เห็นคือไม่ได้ตั้งใจนะครับมันเป็นเกิดของมันตามธรรมชาติอยู่แล้วครับก็คือจริงแต่ละแผ่นความหนามันไม่เท่ากันใช่ไหมครับใช่เวลาวางเราก็ปล่อยให้มันเหลื่อมแบบนี้เลยมีสูงๆต่ำๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วอย่างการที่มันมีลักษณะเหมือนเป็นมีกรุ๊ปมีร่องอะไรแบบนี้ก็คือมันก็มาเป็นแบบนี้ของมันอยู่แล้วมันมาเป็นหน้าหินแบบนี้ของมันอยู่แล้วครับทีนี้เราก็เลยตัวพื้นเนี่ยเราก็ใช้หินแกรนิตเหมือนกันแต่ว่าเป็นผิวเรียบเพื่อที่ว่ามันจะได้ล้อตั้งแต่ผนังลงมาที่พื้นใช่ไหมครับแล้วก็ตัวฝ้าเนี่ยเราใช้เป็นตัวฝ้าไม้นะครับให้มันได้บรรยากาศที่มันดูโฮมมี่มากขึ้นแต่ว่าเราก็จะมีการเจาะช่องแสงเป็นช่วงๆแล้วก็จะมีตัวต้นกกเนี่ยที่ทะลุขึ้นไปด้านบนจะเห็นแต่ลำต้นอันนี้เป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งครับแล้วก็ตัว lighting เนี่ยเราจะไม่มีดาวไลท์แต่ว่าเราจะใช้เป็นตัว up light แทนครับผมจริงๆฟีลลิ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบเข้าถ้ำเข้าอุโมงค์อะไรแบบนี้เนอะแล้วก็การเจาะช่องที่มันเป็นแบบแนวนำมันก็เหมือนเป็นเส้นนำสายตาเข้ามาเหมือนกันใช่ด้วยตัวไซส์ครับที่เราคิดว่ามันดูอึดอัดมันดูแบบลึกลับแล้วเราก็เลยทำให้อยากให้ approach มันแบบลึกลับสุดๆไปเลยแล้วก็พอมาระเบิดออกสู่ส่วนตรงนี้มีฟังก์ชันอะไรไงบ้างพื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนกันนะครับคือเป็นที่จอดรถหลักของบ้านซึ่งจอดสบายๆเนี่ยได้2 คันนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าคนอื่นมาบ้านก็ตรงช่วงแนวยาวที่เราเข้ามาเนี่ยครับสามารถจอดซ้อนกันได้ก็ได้ประมาณ 5-6 คันอยู่ครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยคือที่เราเห็นเนี่ยครับคือทางเข้าหลักของบ้านแต่ว่าถ้าเราเดินอ้อมไปด้านหลังตรงช่องแสงตรงเนี้ยจะเป็นเข้าไปโซนห้องเมดเป็นโซนเซอร์วิสด้านหลังครับแล้วก็นอกจากตรงนี้ที่เราเจาะช่องกลมๆเป็นทางเข้าหลักนะครับจริงๆทางขวาเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซึ่งตรงนี้จริงๆไม่ได้มีกระจกอะไรใช่ไหมเราเดินทะลุไปได้เหมือนกันนะทะลุไปได้ครับผมแต่ก็รู้ว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะให้เข้าตรงนี้เท่าไหร่ใช่ไหมใช่จะเป็นเด็กที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นด้านในครับใช่แต่ว่าเราจะใช้การยกระดับพื้นตรงเนี้ยที่มันต่างมากๆครับเป็นการแบ่งไปเลยว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้อยากให้เข้าไปขนาดนั้นครับผมเพราะว่าจะมีการยากนิดนึงต้องปีนขึ้นไปครับผมครับแต่ว่าโอเคเราก็จะได้พอเห็นในพื้นที่ส่วนของเด็กของคอร์ตภายในหรือว่าอาจจะพอเห็นด้านในบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องถามก็คือเรื่องของ exterior จริงๆตอนที่เราขับเข้ามาในซอยเนี่ยเรามองไปเราไม่เห็นบ้านเลยนะเพราะว่ามันก็เป็นทางเข้ามาลึกแหละแล้วบ้านมันก็มาอยู่ด้านหลังเราจะเห็นแค่เพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้จริงๆตัว exterior ครับอย่างที่พี่แก๊ปบอกคือตัวบ้านมันจะโดนซ่อนอยู่ด้านในเลยจริงๆจะไม่เห็นแต่ว่าถ้ามองจากมุมด้านบนนะครับจะเห็นคือเราพยายามทำตัวบ้านเนี่ยให้มีคาแรคเตอร์ของมันเองครับก็คือตัวบ้านเนี่ยจะโดนออกแบบเป็นทรงกลมครับผมตัวหลังคาเนี่ยก็คือเป็นทรงกลมด้านบนเลยแล้วเราก็ใช้ตัวหลังคาที่พยายามออกแบบหลังคาให้บางที่สุดตัว finishing ผิวหลังคาเนี่ยเราเลยใช้เป็นตัวอลูมิเนียมชีทปิดไปครับผมก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่ามันสามารถข้อดีของมันคือมันสามารถทำหลังคาได้บางมากๆแบบที่ตั้งใจไว้แล้วก็อันนี้จริงๆปกติไม่เคยเห็นเขาทำกันแต่ว่าด้วยความที่เจ้าของบ้านเป็นผู้รับเหมาเองด้วยก็เลยมีความท้าทายที่อยากลองกันครับผมครับจริงๆเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆไล่ไปให้เห็นหลายๆส่วนของบ้านเนอะมันจะมีเรื่องของโครงสร้างเรื่องของดีเทลงานช่างที่ก็จะมีความพิเศษมากใช่ด้วยความที่อย่างที่แตมบอกนะว่าเจ้าของเขาเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วครับแต่ว่าหลังคาเองเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าคือถ้าเรามองมันเป็นเหมือนจั่วแหละแต่ฟอร์มมันเป็นวงกลมใช่ไหมฮะถ้าเกิดมองจากแปลนเลยหรือว่าออกรีหรือวงกลมนะฮะเป็นทรงกลมเลยครับนี่ครับเป็นกลมเลยแต่ว่าถ้ามองรูปด้านจะเป็นป้านออกมาเหมือนเป็นจั่วนิดนึงใช่แล้วก็มีการเจาะรูด้วยใช่มีการเจาะแล้วก็มีต้นไม้โผล่ขึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ครับเป็นการเจาะรูเพื่อนำแสงธรรมชาติเนี่ยเข้าสู่ตัวบ้านแล้วก็ให้ต้นไม้เดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยเก็บรักษาไว้แล้วก็โตได้เหมือนเดิมครับมันจะมีข้อดีข้อนึงครับพี่แก๊ปพอด้วยความที่พื้นที่เราครับมันติดเซตแบ็กกับหลังบ้านของบ้านคนอื่นใช่ไหมครับทีนี้การที่ตัวฟอร์มอาคารเรามันเป็นทรงกลมครับมันทำให้พื้นที่ที่ระหว่างตัวบาร์รี่ไซส์กับตัวอาคารนะครับมันมีช่องว่างเหมือนที่พี่แกเห็นตรงนี้ครับเหมือนเป็นพื้นที่ที่โดนเซตเข้ามาในช่วงของเส้นโค้งเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถมีพื้นที่ด้านนอกเนี่ยมากขึ้นใช่แล้วก็ดึงแสงธรรมชาติเข้ามาได้มากขึ้นด้วยครับเพราะถ้าคิดดูถ้าเราทำบ้านเป็นสี่เหลี่ยมเลยระยะมันก็จะติดไปเลยน้อยนะอันนี้เราก็ควานเข้ามาหน่อยใช่อย่างต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นเดิมในพื้นที่ไหมหรือว่าไม่ใช่อันนี้เอามาลงเพิ่มครับแต่ว่าเหมือนเราอยากให้ต้นไม้ทุกต้นที่เราเห็นจากทางเข้ากับบริเวณเนี้ยครับเห็นแค่ลำต้นเราให้เจาะช่องให้มันทะลุขึ้นไปด้านบนครับผมจริงๆมันก็ยังคงไปตอบเรื่องความลึกลับหรือความอะไรที่แตมบอกนะมันได้เซนนั้นอยู่เนาะใช่มันอยากให้รู้สึกว่าน่าค้นหาครับแล้วก็พอส่วนของทางเข้าหลักที่จะมีการยกสเต็ปนิดนึงนะแล้วก็ทำเป็นช่องวงกลมเนี่ยครับตรงนี้คือดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับก็อยากให้น่าค้นหาเหมือนกันครับให้มองพื้นที่ตรงนี้เป็นฟอยเย่ใช่ไหมครับแล้วเราก็ซ่อนประตูทางเข้าหลักของทางเข้าบ้านเนี่ยไว้ด้านในให้มันดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็แปะงานศิลปะไว้แล้วก็เข้าไปจะมีชั้นวางรองเท้าก่อนแล้วเราค่อยเลี้ยวเข้าไปเป็นตัวบ้านเป็นระเบิดสเปซด้านในอีกทีนึงครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าสเปซภายในเนี่ยมันจะมีความโปร่งหรือมีความพิเศษแค่ไหนครับครับใช่ไหมครับพี่ครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับนอกจากแตมเองที่เป็นสถาปนิกนะครับวินเองก็เป็นโปรเจกต์อาร์คิเต็กแล้วก็เป็นอินทีเรียดีไซเนอร์นะครับก็มาร่วมพูดคุยเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับก่อนอื่นเนี่ยพอเข้ามาแล้วมันมีความว้าวมากนะแต่บอกว่าบ้านนี้ชื่อเทอร์เรียมใช่มันก็เลยเหมือนเป็นแบบกระจกอย่างนี้ขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ต้นไม้แทงทะลุขึ้นไปถึงข้างบนเลยก็คือ Terrarium House เนี่ยมาจากชื่อคอนเซปต์หลักของบ้านนะครับซึ่งต้นเนี้ยต้นข้าวเม่าที่เราเห็นเนี่ยครับคืออยู่ตั้งแต่วันแรกเป็นต้นไม้เดิมที่อยู่ในไซต์อยู่แล้วทีเนี้ยทางเจ้าของบ้านรักต้นไม้มากไม่อยากตัดต้นไม้เดิมในไซต์เลยเราก็เลยเลือกที่จะล้อม
ล้อมขอดต้นไม้ต้นนี้ไว้นะครับเป็นทรงกลมแล้วก็ที่เห็นด้านบนเนี่ยครับคือเรามีการเจาะสกายไลท์ไม่ได้มีกระจกปิดนะครับคือเปิดโล่งเลยฝนลงได้แดดลงได้เพื่อที่ให้ต้นไม้ต้นนี้สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ครับผมช่องเนี้ยครับคือเวลาแสงธรรมชาติสาดลงมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็นเนี่ยมันก็จะค่อยๆไล่ตามทิศของแดดไปแล้วก็มันจะอาบพื้นที่ตรงเนี้ยที่เป็นไม้ทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆให้เป็นสีส้มบ้างสีออกเหลืองบ้างครับทีนี้ในภาพรวมของบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าหลายๆคนมองมาก็จะเห็นว่าเราสามารถมองทะลุแบบโฟลว์ไปได้หลายส่วนเลยนะฮะในการออกแบบบ้านนี้เนี่ยมันมีโจทย์อะไรที่เป็นพิเศษไหมฮะอย่างแรกคือทางเจ้าของบ้านนะครับจะมีคาแรคเตอร์ของตัวเองสูงมากแล้วก็ชอบเก็บงานศิลปะด้วยก็เลยตั้งใจที่จะทำบ้านหลังนี้ให้มันเป็นกึ่งอาร์ตแกลเลอรี่ไปในตัวครับแล้วก็บ้านหลังนี้เนื่องจากเจ้าของบ้านเป็นคนอยู่เองทีนี้ requirement นะครับก็คือจะตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกจะมีเฉพาะสิ่งที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับผมอย่างแรกคือบ้านหลังนี้ไม่มีทีวีเลยแล้วก็ไม่มีโซนห้องนั่งเล่นที่เป็นโซฟาจริงจังนะครับจะส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะที่เผื่อสำหรับทำงานเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ครับที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะเป็นโถงต้อนรับก่อนที่จะเป็นทั้งห้องนั่งเล่นด้วยเป็น pantry ด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่เราเดินผ่านมาแล้วครับเป็นห้องนอนแขกชั้นนี้จะมีห้องนอนแขก2ห้องที่เราเดินผ่านไปแล้วจะเป็นห้องที่ทึบหน่อยเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับแต่ว่าห้องที่เหลือในบ้านเนี้ยจะเห็นกันหมดเลยเป็นกระจกคอนเนคกันทั้งหมดเลยเป็นกระจกหมดเลยครับผมก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็ตรงอันนี้ห้องทำงานที่เราสามารถเห็นได้จากที่จอดรถก็คือห้องนี้นะครับแล้วอย่างในการตกแต่งเนี่ยเห็นว่าภาพรวมคือมันเป็นไม้เกือบหมดเลยครับทำไมถึงเลือกดีไซน์เป็นแบบการใช้ไม้แบบนี้แต่ว่าเห็นว่ามีไม้หลายประเภทด้วยใช่ไหมใช่ครับผมเพราะสำหรับในบ้านหลังนี้ครับเราก็จะมีไม้หลักๆคือตะแบกครับผมแล้วก็จะมีตะเคียนด้วยในขณะเดียวกันก็มีการเกาด้วยแล้วก็มีชิงชังในบางส่วนมีฮิโนกิด้วยแล้วก็มีกระพีด้วยเราจะมีอยู่6ชนิดครับผมสำหรับแล้ววิธีการเราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้ยังไงฮะสำหรับบ้านหลังนี้ครับก็คือตัวบ้านเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราต้องการให้มันดูสว่างโดยที่สีที่สว่างที่สุดในโทนไม้ทั้งหมดครับก็คือจะเป็นตัวของฮิโนกิทำให้มันดูมีความโฮมมี่มากขึ้นส่วนตัวไม้ที่เหลือครับเราเลยเลือกที่จะฟอกเพื่อให้สีมันใกล้เคียงกับตัวฮิโนกิเบสตัวฮิโนกิก็คือเหมือนเราเอาเป็นตั้งต้นไปเลยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ยึดสีตัวอื่นให้ตามใช่ครับซึ่งฮิโนกิจะอยู่ที่ไหนนะฮะบริเวณห้องนอนด้านหลังนี้เลยครับผมอ๋อครับจะเป็นห้องเดียวที่มีตัวฮิโนกิทั้งหมดจริงๆถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่าลายมันก็มีความเฉพาะตัวแล้วก็กลิ่นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่ครับซึ่งสีจะเป็นอ่อนๆหน่อยใช่ครับแล้วเราก็มาเหมือนใช้วิธีการฟอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับตัวพื้นผนังแล้วก็ฝ้าครับผมเราใช้เป็นตัวของไม้ตะแบกครับผมแล้วก็ในส่วนของเฟรมที่เราเห็นสีมันจะเข้มขึ้นหน่อยก็จะเป็นของกันเกาครับก็คือถ้าเป็นเฟรมหรือว่าพวกวงกบอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นกันเกาใช่ครับครับถ้าพี่ลงดีเทลในเรื่องของพื้นนิดนึงได้ไหมฮะว่าอยากรู้ว่าเราทำอะไรกับเขาบ้างเพราะว่าอย่างเราเดินอยู่เรารู้สึกได้ถึงว่ามันก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะตัวบริเวณพื้นเนี่ยครับก็คือเราปูไม้ตะแบกหน้า14ของเขาลงไปครับผมแล้วก็ตัวฟินิชชิ่งของเขาเนี่ยครับพอมันเป็นบริเวณพื้นเนี่ยเราเลือกที่จะปูก่อนพอปูเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยฟอกครับผมแล้วเราก็ค่อยขัดตัวที่ฟอกออกแล้วก็ทาปิดด้วยตัวฟินิชไม้แบบด้านก็คือเคลือบด้านนี้ใช่ครับผมโดยที่ตัวเคลือบด้านของเราเนี่ยครับก็คือด้วยความชอบของทางเจ้าของบ้านที่เขาชอบเท็กเจอร์ไม้จริงๆของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เคลือบจนมันด้าน 100% เราจะทาเคลือบแค่รอบเดียวรอบเดียวเลยเพื่อให้ได้เท็กเจอร์ไม้เดิมของเขามากที่สุดครับครับจริงๆอันนี้มันก็มีดีเทลซึ่งเราอาจจะไปปรับใช้ได้นะว่าเราชอบเท็กเจอร์แบบไหนอันนี้พี่ว่ามันก็จะเป็นอีกฟีลนึงที่จะมีความแบบธรรมชาติดิบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้านบนเองอย่างส่วนของฝ้าเนี่ยอันนี้เลือกเป็นไม้อะไรครับบริเวณฝ้านี้เราก็จะใช้เป็นตัวไม้ตะแบกเหมือนกันครับผมแต่ว่าใช้เป็นตัวหน้า6มันจะมีความถี่มากกว่าแล้วก็วิธีติดตั้งเนี่ยครับเราจะต่างกับบริเวณพื้นพอเป็นฝ้าเนี่ยครับเราจะต้องฟอกก่อนเพื่อให้ได้สีที่เราต้องการแล้วเราค่อยทำการติดตั้งขึ้นไปถ้าไม่อย่างนั้นพอติดเสร็จแล้วไปฟอกน้ำมันก็จะทำงานยากนิดนึงใช่ครับผมน้ำยาอะไรย้วยลงมาหมดครับก็จะเห็นว่าการที่เรามีการเปลี่ยนอย่างหน้าไม้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันนะระหว่างพื้นกับด้านบนนะแล้วก็ด้านบนก็จะเห็นอย่างที่คุยกับแตมไว้ก่อนแล้วว่ามันจะมีความเหมือนเป็นจวนนิดนึงใช่ไหมฮะใช่ครับแต่มันจะไม่มีมุมก็คือจะเป็นเหมือนโค้งสมบูรณ์เป็นเลยใช่ครับครับแล้วก็ฟอร์มหลังคามันก็จะเป็นโค้งๆมาเลยด้วยใช่ครับครับอยากถามดีเทลในส่วนของห้องนอนแขกนิดนึงฮะตอนออกแบบภายในห้องนั้นนะครับเราได้ดีไซน์มาจากพี่แตมใช่ไหมครับที่มีช่องแสงแค่ตรงบริเวณหน้าเดียวครับเราเลือกปิดด้วยลามิเนตคราวนี้แทนที่เราจะเลือกปิดลามิเนตแบบว่า
มีรอยต่อเยอะๆใช่ไหมครับเราพยายามใช้ลามิเนตแบบเต็มแผ่นเพื่อให้มีรอยต่อน้อยที่สุดเพราะว่าห้องเขาค่อนข้างทึบอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันนะครับตรงบริเวณกำแพงที่เราใช้ลามิเนตเต็มแผ่นแต่บนฝ้าครับถ้าเกิดลองดูตรงบริเวณฝ้าเราจะซอยลามิเนตให้เป็นไซส์เดียวกันกับไม้ซึ่งเป็นหน้า6สาเหตุที่เราทำอย่างนั้นครับเพราะว่าเราต้องการให้ language ภายในของเขา integrate จากภายนอกอาคารตรงนี้ลามเข้าไปถึงภายในห้องเหมือนให้เป็นภาษาเดียวกันต่อเนื่องไปครับแล้วก็ตัว built in เนี่ยเราพยายามให้มันบางที่สุดเพื่อให้ในห้องดูโปร่งมากขึ้นครับครับถามถึงดีเทลในส่วนของขอบตรงนี้นิดนึงครับในแง่ของการก่อสร้างเนี่ยตรงนี้เห็นว่าใช้เป็นอะคริลิกใช่ไหมครับใช่ครับพี่ครับอันนี้คือทำไมถึงมีจุดที่บางจุดเราเป็นกระจกบางจุดเราก็เป็นอะคริลิกอะไรเงี้ยครับคือ1คืออะคริลิกน้ำหนักเบาครับแล้วก็ราคาถูกกว่าครับผมครับแต่ว่าจริงๆมันก็อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของการ maintenance การแบบคราบอะไรอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมครับอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านด้วยครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเจ้าของบ้านนะครับเป็นผู้รับเหมาเป็นช่างอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการ maintenance วัสดุมากครับผมถ้าเป็นแบบใครจะนำไปใช้เนี่ยก็ต้องแจ้งตามตรงว่ามันก็จะมีเรื่องของการ maintenance เรื่องคราบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามันแตกมันเป็นรอยอย่างเงี้ยก็คือจะใช้วิธีการเปลี่ยนทั้งผืนครับแล้วก็อย่างในส่วนของการติดตั้งเนี่ยมันมีความยากง่ายไหมครับหรือว่าจริงๆก็จะทำงานง่ายกว่ากระจกเยอะเลยทำงานง่ายกว่ากระจกครับผมเพราะว่าตัวเขาเองอาจจะมีความอ่อนตัวประมาณนึงเพราะฉะนั้นการดัดเข้าโค้งครับจะง่ายกว่ากระจกครับแล้วก็ในส่วนของตรงกลางขอดเนี่ยจะเห็นว่าพื้นเราจะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะใช่ครับผมก็คือจากตรงส่วนตรงกลางบ้านเป็นตะแบกใช่ไหมฮะใช่ผมเราใช้เป็นตะแบกครับผมพอภายนอกปุ๊บเขาต้องเจอกับสภาพอากาศครับผมเราก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้ไม้ตะเคียนเข้ามาแทนครับแล้วก็ด้านบนอย่างเมื่อกี้ที่แตมบอกว่าฝนมันตกลงมาได้ก็คือพอลงมาแล้วในส่วนของการระบายนี่คือเราจัดการยังไงบ้างฮะตัวน้ำจะถูกเดนออกบริเวณด้านข้างเลยครับผมก็คือตรงพื้นด้านล่างของบ้านหลังนี้ครับก็คือจะมีโครงเหล็กอยู่แล้วก็จะเป็นตัวเดนน้ำระบบออกไปด้านข้างก็คือน้ำสามารถลงไปตรงส่วนของกระถางก็ได้หรือว่าลงตามร่องพอได้อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดหลักกลางบ้านเลยนะครับแล้วก็แสงส่องลงมาเนี่ยตรงนี้เราก็จะพอเห็นแล้วนะใช่ซึ่งนี้มันอย่างที่แตมบอกมันจะเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลาใช่มันจะค่อยๆสาดมาทางนี้เลยค่อยๆมาด้านนี้เลี้ยวมาจนถึงโซฟาโอเคฮะแล้วก็ถ้าเรามองทะลุเลยไปด้านหลังเนี่ยก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราเจาะเป็นวอยแบบกลมๆด้วยครับก็จะเป็นภาษาที่ล้อจากสกายไลท์ด้านบนแล้วก็ที่เราเห็นตรงทางเข้าหน้าบ้านครับก็จะเป็นช่องกลมๆในหลายๆจุดนะฮะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พาไปดูส่วนของ living แล้วก็ dining เพิ่มเติมนิดนึงครับผม แล้วก็เดินต่อเข้ามาอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจริงมันเป็น Open Plan เชื่อมต่อกันหมดเลยนะใช่ครับคือ1คือโซนเนี้ยเป็นเหมือนโซนแรกที่เป็นโถงต้อนรับที่เราเข้าบ้านมาใช่ไหมครับแล้วด้วยความที่ย้อนกลับไปว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ติดกับหลังบ้านคนอื่นหมดเลยซึ่งมันเป็นจุดอับประมาณนึงทีเนี้ยเราเลยคิดว่าพอเข้ามาในบ้านเราอยากให้ตัวบ้านรู้สึกโปร่งมากที่สุดนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เราเจาะช่องแสงนะครับมีตัวเทอร์เรียมแล้วก็ใช้กระจกในบ้านหลังเนี้ยเยอะเพราะว่าเราอยากต้องการให้บ้านหลังเนี้ยมีความรู้สึกว่าเข้ามาเราไม่อึดอัดทีเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นที่เราอยู่กันเนี่ยจะเป็น Double Volume Space ที่เป็นโถงสูงไปเลยนะครับประมาณ6 เมตรแล้วก็ฟังก์ชันอย่างที่พี่แกเห็นนะครับคือโซฟาเนี้ยจะไม่ได้เป็นโซฟาที่นั่งแบบนั่งสบายเหมือนเน้นนั่งเสพงานศิลปะมากกว่าประมาณนั้นแล้วก็พื้นที่ที่ใช้จริงๆน่าจะเป็นตรงนี้ครับที่เป็นในส่วนของpantry แล้วก็ส่วนของโต๊ะกินข้าวสามารถใช้ทำงานได้ด้วยใช้ตัวเหมือนแบบ mix use อยู่ตรงนี้เลย multi purpose ครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็มีเป็นเคาน์เตอร์นะครับใช่ตู้เย็นอะไรแบบนี้ครับอีกจุดที่น่าสนใจก็คือมันจะมีประตูที่เราเปิดออกไปยังส่วนของภายนอกได้นะครับเหมือนอยากให้เป็นเทอร์เรสที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านในครับแล้วก็ที่เราทำเป็นตัวกระจกสูงเนี่ย1คือเจ้าของบ้านนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเป็นส่วนตัวมากแต่อีกข้อดีหนึ่งคือเราใช้ข้อดีจากการที่เราติดหลังบ้านคนอื่นนะครับก็จะไม่มีใครมามองเราที่นี่อยู่แล้วเพราะว่าเป็นหลังบ้านของคนอื่นหมดเลยใช่เราก็เลยคิดว่างั้นเราเลือกเปิดกระจกตรงเนี้ยสูงไปเลยเหมือนไม่ส่วนตัวแต่จริงๆมันก็มีความเป็นส่วนตัวแล้วประมาณนึงครับผมแล้วก็มีการทำผนังสูงขึ้นมาประมาณ2.50 เมตรแล้วก็ใช้ตัวต้นไม้เนี่ยบังไปเป็นช่วงๆด้วยครับก็ถือว่าจริงต้นไม้ก็ช่วยสกรีนไว้ประมาณนึงเลยนะใช่แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยครับไม่มีเสาเพราะว่าเราไม่อยากให้บ้านหลังเนี้ยดูอึดอัดเราก็เลยคิดว่างั้นเราอยากให้บ้านหลังเนี้ย
ไม่มีเสาไม่มีโครงสร้างเลย ครับ ก็เลยเป็นที่มาของว่าเราใช้ตัวเฟรมที่รับกระจกเนี้ยเป็นตัวรับน้ำหนักหลังคากับโครงสร้างไปด้วยในตัวครับผม ก็คือจริงๆในทั้งหลังนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเฟรมเหล่านี้เลยที่เป็นตัวรับน้ำหนักใช่ไหมครับ ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ย้ำอีกทีนึงว่าตัวเฟรมก็คือเป็นไม้ ตรงเสาเฟรมทั้งหมดเนี่ยครับเราจะใช้เป็นตัวไม้ตะเคียนครับผมแล้วก็จะปิดด้วยตัวลามิเนตซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวบริเวณตรงขอดกลางมันครับผม ครับ คือตรงนั้นดูเผินๆก็คือโอเคฟินิชด้วยไม้แต่ว่าจริงๆแล้วสตรัคเจอร์ของเขาคือเหล็ก อ๋อ โครงข้างในเขาก็จะเป็นตัวเหล็กฉากครับผมแล้วก็จะปิดด้วยตัวไม้ฮิโนกิผูกครอบไว้ครับ ครับอันนี้เราก็จะเห็นนะบางส่วนก็จะเห็นเป็นแบบตาไม้ซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ของฮิโนกิเขา ใช่ครับผม แล้วที่ตรงนั้นมันต้องเลือกเป็นเหล็กเพราะว่าอะไรครับทำไมเราถึงไม่สามารถใช้เป็นตะเคียนแบบ เพราะว่าตรงบริเวณนั้นนะครับเราต้องรับน้ำหนักตรงบริเวณรูคอร์ดตรงนั้นด้วยสภาพอากาศเวลาน้ำเทอะไรลงมาเนี่ยครับมันก็จะเกิดการสายบริเวณริมนู้นถ้าเกิดใช้ไม้ตะเคียนเขาทนก็จริงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีสตัดถี่นิดนึงพอเราอยากให้มันได้กว้างหน่อยครับสเปนกว้างขึ้นเราก็เลยเลือกใช้เหล็กเข้ามาแทนครับแล้วก็ให้กุด้วยฮิโนกิเพื่อให้ language ร้อนไปครับถ้าไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดเส้นที่ถี่หน่อยใช่ครับผมถ้าเกิดเราใช้ตะเคียนมันก็จะถี่แล้วมันก็จะหนาครับซึ่งพอมันถี่ปุ๊บไอตัวอะคริลิกที่เราเลือกใช้มันก็จะแบบต้องซอยเล็กๆแล้วมันก็มองเห็นข้างในไม่สวยงามนะมันจะไม่โปร่งซึ่งตรงนี้เองเห็นว่านอกจากตัวไม้ตะเคียนที่มันเป็นเฟรมแนวตั้งแล้วน่ะไอ้ส่วนของตัวแนวนอนเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เราใช้เหล็กด้วยป่ะเราจะใช้เหล็กมาในการรัดรอบครับผมแล้วก็นอกจากสตรัคเจอร์ที่เป็นตัวไม้ตะเคียนเราก็รัดรอบด้วยเหล็กกับตัวไม้กันเก่าที่รับอะครับบ้านหลังนี้ก็จะมีการmix structure ส่วนอื่นด้วยอีกนิดนึงก็คือในส่วนของกำแพงก่ออิฐฉาบปูนครับผมที่จะแบ่งกระจายรับน้ำหนักรอบๆบ้านครับผมแล้วกำแพงเห็นว่ามีไม่กี่จุดเองใช่ไหมใช่ครับผมกำแพงในหลังนี้ก็จะมีแค่ส่วนที่รับน้ำหนักตรงบริเวณช่วงกลางคอของบ้านครับผมเป็นเส้นแนวกีบล็อกไว้ครับก็คือจุดแรกก็คือไอ้ตรงกำแพงที่เรามีเจาะช่องวอยกลมๆตรงนี้ใช่ไหมใช่ครับผมอันนี้1จุดแล้วนอกนั้นก็คือจะเป็นส่วนกลางบ้านนี่แหละครับจะเป็นในส่วนของตัวบริเวณงานระบบเซอร์วิสครับผมที่เป็นของห้องน้ำบริเวณชั้น1ก็จะเป็นห้องน้ำตรงชั้น1ด้านหลังแล้วก็ห้องน้ำของห้องนอนด้านหน้าครับผมแล้วก็จะเป็นตรงห้องเมดด้านหลังเลยครับก็คือเหมือนอาจจะอยู่รอบๆไปอยู่มุมๆหน่อยแบบนี้นะแต่ว่าจริงๆอย่างตัวโครงสร้างที่เราเห็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดกันไวๆก็อาจจะมีความกังวลหรือเปล่าว่าพอมันไม่มีเสามันจะสามารถจัดการได้ไหมแต่ว่าจริงๆตัวหลังคาเองก็ต้องบอกว่าโครงสร้างมันก็ไม่ได้หนักใช่ไหมฮะใช่ครับผมเป็นโครงสร้างเหล็กใช่ครับบ้านหลังนี้ครับตอนที่เราก่อสร้างก็คือจุดเด่นจุดขายเขาตอนแรกเลยคือตัวหลังคาเขาเนี่ยครับเขาไม่อยากเสียแรงพื้นของหลังคาเลยเขาก็เลยเลือกที่จะพอเราเตรียมพื้นหน้างานเสร็จแล้วเราขึ้นหลังคาเลยเราขึ้นเฟรมหลังคาก่อนเพื่อกำหนดบาวเดอรี่สำหรับตัวบ้านในการก่อสร้างก็คือจะมีเสาเหล็กในการค้ำครับผมแล้วก็ทำเชฟหลังคาให้คงที่ก่อนแล้วเราก็ค่อยทำตัวกำแพงบ้านก่อทางขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ในบาวเดอรี่หลังคาที่เป็นพระเอกหลักครับแล้วโครงสร้างหลังคานี่มันมีอะไรบ้างฮะโครงสร้างหลังคาเราก็จะใช้เป็นตัวโครงสร้างเหล็กครับผมจะเป็นเหล็กนิ้วครึ่งคูณ3ครับสำหรับตัวด้านบนหลังคาครับถ้าเกิดลองสังเกตดูก็จะฟินิชด้วยตัวอลูมิเนียมใช่ครับผมคราวนี้ครับมันก็จะมีตัวเลเยอร์ก่อนก็จะเป็นตัวโครงสร้างเหล็กของเขาเสร็จปุ๊บเราก็จะมีฟินิชด้านบนด้วยตัวพาสวูดครับผมแล้วก็ซีลด้วยตัวซีลแลนด์ของเขาแล้วก็จะเป็นตัวของฉนวน PE ต่อแล้วก็ค่อยปิดด้วยตัวอลูมิเนียมแล้วก็ปิดด้วยซีลแลนด์อีกทีนึงเพื่อกันน้ำครับซึ่งจริงๆถ้าเราดูความหนาของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับจริงๆก็คือตามตรงขอบกลมนี้ที่เราเห็นเลยใช่ไหมเป็นขอบกลมครับผมแล้วก็จะหักลบลงไปประมาณ6 เซนเพราะฉะนั้นหลังคาเนี่ยบางมากก็เหลือแค่ประมาณ8นิดๆครับโอ้ก็ถือว่าค่อนข้างจะบางมากนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้มีโหลดอะไรเยอะเท่าไหร่นะใช่ครับแล้วก็อย่างนอกจากความหนาของหลังคาที่เราคุยกันว่ามันบางแล้วเนี่ยความหนาของในส่วนของพื้นชั้น2เองก็บางเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ครับตัวพื้นก็จะเป็นสตรัคเจอร์คล้ายๆกับตัวหลังคาเลยครับก็คือจะเป็นตัวโครงเหล็กติดด้วยสมาร์ทบอร์ดสำหรับชั้น2นะครับผมแล้วเราก็จะทำโครงไม้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วเราค่อยใส่ตัวล็อกวูเข้าไปเพื่อสับเสียงกับความร้อนแล้วเราก็ปิดด้วยไม้อัดแล้วก็ปูด้วยไม้ตะแบกครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงภายในบ้านเนี่ยครับตอนฝนตกหรือว่าเดินกระทืบเท้าอะไรครับเสียงมันจะไม่ได้ดังมากครับโอเคครับทีนี้ในส่วนของการออกแบบอินทีเรียพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีอะไรอยากเล่าให้ฟังเป็นพิเศษไหมฮะก็สำหรับตัวดีไซน์อินทีเรียบริเวณนี้ครับเพราะเราอยากให้มันโปร่งครับเราเลือกที่จะไม่ใช้ไม้จริงในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เพราะว่าตัวไม้จริงเนี่ยจะมีส่วนของลายไม้แล้วก็ตาไม้ซึ่งมันจะทำให้พื้นที่นะครับดูแคบลงได้เราก็เลยเลือกที่จะใช้ลามิเนตเข้ามาแทนให้มันดูโปร่งมากขึ้นแล้วก็ตัวหินนะครับเราเลือกจะใช้ตัวหินโฮคาโดเพื่อที่ว่าจะได้เป็นสีล้อกันเข้ามาจากภายนอกภายในแล้วก็ตัวคอร์ด
พอ ดึงสีเขียวของต้นไม้เข้ามา ใช่ครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้พอเราอยากให้มันโปร่งใช่ไหมครับนอกจากตัว language ของตัว material แล้วเราก็เลยเลือกที่จะทำให้ตัว language ของตัวบริเวณนี้ดูโปร่งดูเบามากที่สุดอย่างเช่นตรงเคาน์เตอร์ครัวครับเราก็จะตัวซิงค์เนี่ยเราก็จะไม่ให้มีขาก็จะให้ขาเขาดูลอยแล้วก็ไล่ไฟให้มันดูโปร่งมากขึ้นครับแล้วก็ตรงบริเวณโต๊ะตัวนี้แคนติลีประมาณถึง2 เมตรเลยโอ้ครับแล้วก็จะใช้เป็นแผ่นหินเต็มแผ่นไม่มีรอยต่อครับคือถ้าดูด้านล่างมันก็จะแบบโล่งๆเลยนะเหมือนลอยเลยนะครับใช่ครับซึ่งอันนี้ก็คือหินอะโวคาโดนี่คือมันเป็นหินอ่อนใช่ไหมฮะใช่ครับผมจะเป็นตัวหินอ่อนครับและนี้ก็ตั้งใจทำฟอร์ให้มันแบบโค้งมนใช่ครับผมหลายกระส่วนต่างๆได้เป็น language รับกันไปทั้งคอร์ดครับครับอย่างตัวเบนช์ตรงกลางนี่ครับอันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราดีไซน์เองป่ะฮะใช่ครับผมเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำเองสำหรับบ้านหลังนี้มีหลังเดียวครับผมโดยที่ตัวไม้ที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นไม้กระพี้ครับผมเป็นเฟอร์ชิ้นเดียวที่ใช้พอเขามีสีเข้มเนี่ยครับมันจะทำให้บ้านเนี่ยครับดูมีวอลลุ่มมากขึ้นดูมูดแอนด์โทนดูสวิงมากขึ้นครับผมทำให้ดูมีลูกเล่นครับจริงๆก็เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นตัวเบนช์มานั่งหรือว่าตัวอันนั้นที่เป็นโต๊ะวางของเนี่ยก็จะมีโค้งๆของมนอะไรแบบนี้หมดเลยนะฮะใช่ให้รอไปกับตัวบ้านใช่ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขยับไปดูห้องทำงานกันนิดนึงครับได้ก็ชวนแตมกับวินเข้ามาในห้องทำงานนะครับห้องนี้เนี่ยให้แตมพูดถึงเรื่องของสเปซแล้วก็การเชื่อมโยงกับพื้นที่ส่วนต่างๆก่อนดีกว่าครับห้องทำงานเนี่ยเราอยากให้วิวที่ได้ครับหนึ่งคือวิวจากโถงด้านนอกที่เห็นมุมทั้งห้องนั่งเล่นทั้งตัวส่วนของคอร์ดกลางบ้านที่เป็นไฮไลท์ของเราที่เป็นตัวเทอร์เรียมครับแล้วก็ตัวกระจกที่รับแสงธรรมชาติจากด้านนอกใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหันมาฝั่งนี้เราก็จะเห็นเป็นวิวเห็นคนเข้าออกบ้านจากที่จอดรถแล้วก็ถ้าถัดไปหลังสุดนะครับก็จะเป็นตัวผนังหินแกรนิตที่เป็นเหมือนฟีเจอร์หลักของบ้านอีกอันนึงเพราะว่าเราจะมีการเจาะช่องแสงเล็กๆให้แสงธรรมชาติเนี่ยสาดเข้ามาด้วยตลอดเวลาครับผมครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งห้องที่วิวดีนะถึงแม้ว่าสเปซมันอาจจะแบบฝ้าเพดานกดต่ำมานิดนึงแต่ว่าโดยความรู้สึกก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดมากยังได้ความโปร่งอยู่ครับผมทีนี้ที่ส่วนของการออกแบบอินทีเรียเห็นวินบอกว่าห้องนี้ก็คือมีความหลากหลายของวัสดุแบบเยอะมากเลยใช่ครับผมห้องนี้เป็นห้องที่เรียกได้ว่าความหลากหลายเนี่ยเยอะที่สุดแล้วครับผมที่ห้องเนี้ยครับมีไม้เกือบจะทุกชนิดเลยโอ้ครับหน้าต่างบานเนี้ยครับถ้าเกิดเรามองเผินๆเนี่ยโทนก็จะเป็นโทนเดียวกันแต่ว่าจริงๆแล้วครับมันจะมีการตัดกันอยู่โดยที่บริเวณด้านข้างใช่ไหมครับเราปลูกด้วยไม้ตะแบกแต่ว่าตัววงกบของเขาเนี่ยครับเราใช้เป็นไม้ตะเคียนแล้วตัวเฟรมของเขาเนี่ยครับเราใช้เป็นไม้กันเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี3ไม้ในบริเวณเดียวกันแล้วสาเหตุที่มันต้องแตกต่างแบบนี้นี่เป็นเพราะอะไรฮะในการเทสแมททีเรียลครับผมเพราะว่าตอนบ้านหลังนี้ครับเราใช้ไม้ฟอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเขาก็จะมีความต่างกันความเหนียวของไม้ความแน่นของเนื้อไม้ครับมันไม่ได้ต่างกันเวลากัดใช่ไหมครับพอเรากัดเสร็จปุ๊บเนี่ยสีมันก็มีโทนต่างกันนิดนึงเด่นกันแบบคนแบบบางอันออกน้ำตาลมากกว่าบางอันเหลืองมากกว่าครับผมก็คือบางอันต่อให้เราพยายามจะฟอกจะกัดแค่ไหนมันก็จะได้แค่ประมาณนี้ใช่ครับผมสีเขาก็จะมีประมาณนึงแต่ว่าในส่วนของเรื่องความเข้มของสีนะครับยิ่งเรากัดไว้นานเท่าไหร่ใช่ไหมครับสีมันจะสว่างมากขึ้นเท่านั้นแต่หลังจากกัดเสร็จครับผมถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ครับสีมันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราสามารถดูได้เลยจากบ้านหลังนี้ครับตรงบริเวณที่เป็นเฟรมที่ต้องรับน้ำหนักของบ้านเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราต้องสร้างให้เสร็จก่อนใช่ไหมครับเพื่อรับน้ำหนักคราวนี้ครับเราก็เลยกัดให้เรียบร้อยแล้วก็วางไว้ก่อนเพราะฉะนั้นตัวเฟรมของบ้านเนี่ยจะมีสีที่เข้มมากกว่าบริเวณกำแพงครับผมแล้วจริงอย่างพอเรากัดเสร็จปุ๊บแล้วเราพยายามจะรีบเคลือบมันเลยอ่ะมันก็จะฟิกสีนั่นไหมหรือนี่ต่อให้เคลือบแล้วสีก็จะเปลี่ยนไปอยู่ดีครับมันจะฟิกสีได้แค่ช่วงหนึ่งครับผมแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปเขาโดนลมโดนแดดโดนความชื้นเนี่ยครับสีเขาก็จะค่อยๆฟิกกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงๆก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนไปของธรรมชาติอยู่แล้วนะคงไม่สามารถจะฟิกมันได้แบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะใช่ครับอันนั้นในส่วนของการฟอกสีคราวนี้กลับมาอีกไม้นึงครับถ้าเกิดในห้องนี้ก็จะมี2ไม้ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็คือจะเป็นตัวโต๊ะที่พี่แก๊ปนั่งอยู่ครับผมตัวนี้จะเป็นโต๊ะไม้ฮิโนกิครับผมก็คือตัวนี้เราทาเคลือบน้อยมากเพราะว่าเราต้องการให้กลิ่นเขายังคงออกอยู่สีของฮิโนกิเนี่ยเขาจะค่อนข้างสว่างและมีความอมชมพูเล็กน้อยสีเขาจะเด่นแล้วพอมันมาอยู่กับโต๊ะเนี่ยซึ่งจริงโต๊ะนี่เราก็ตั้งใจทำให้แบบเหมือนมันลอยใช่ครับพอสีเขาเบาแล้วเราอยากให้เขาดูเบามากที่สุดเพราะฉะนั้นเราไม่อยากมีขาโต๊ะเราจะมีการทำโครงเหล็กกล่องครับผมค้ำอยู่ข้างในครับแล้วก็จะเป็นการปิดด้วยไม้อัดแล้วก็ค่อยเอาตัวไม้ฮิโนกิครับสไลด์บางๆแล้วก็มาทำฟินิชชิ่งคือถ้าเกิดว่ามองข้างใต้ก็จะเห็นว่ามันก็ปาดชิงๆมีการบากครับมีการดูบากเอียงเข้าไป
เพื่อให้ดูซ่อนไปกับ perspective เวลาเรามองจากด้านบนให้มันดูเหมือนแผ่นเดียวลอยๆครับแล้วก็ไม้อีกจุดหนึ่งครับผมก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าตรงนู้นที่จะเป็นโต๊ะไม้สักครับผมซึ่งจริงๆไม้สักหลายคนก็จะคิดว่าหนักมากเราก็เลยเลือกที่จะ challenge โดยการใช้ขาเป็นกระจกครับเราเลือกที่จะใช้กระจก1เซนเข้ามาเซนครึ่งครับผมเข้ามาในการรับน้ำหนักไม้สักแทนเพราะฉะนั้นคราวนี้ครับมันก็จะดูลอยทุกอย่างมันจะดูอัดเซอร์เรียลไปหมดเลยห้องนี้ครับคือคล้ายๆกับว่าเราก็พยายามทำการเทสทำการทดลองไปด้วยนะว่าแบบในเชิงงานช่างเราจะเกินขีดจำกัดอะไรบางอย่างไปได้ไหมใช่ครับหลังนี้ก็จะนอกจากตรงบริเวณที่เราเทสแล้วก็จะมาถึงบริเวณโต๊ะหินตัวนี้ที่เราใช้ตัวหินซูเปอร์เจนติสำหรับปูผืนเดียวเพื่อทำตัวหน้าบานโต๊ะตัวนี้โดยที่ถ้าเกิดลองดูด้านล่างก็จะไม่มีขาโต๊ะจะดูลอยๆสำหรับตัวตรงนี้ครับเราใช้เป็นแผ่นเหล็กแผ่นเดียวเลยครับล็อกยืดยาวตั้งแต่หัวถึงท้ายหนา5 มิลแล้วเราก็ใช้ language เนี่ยครับสำหรับการแอพพลายตัวชั้นด้วยเพื่อให้ชั้นเนี่ยครับได้บางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เหล็กมันคือไปวางอยู่หรือว่ามันเสียบเข้าไปอะไรยังไงสำหรับตัวกับตอนช่วงทำเนี่ยครับเราก็จะมีการบากเพราะว่าตัวด้านหลังเราจะมีการใส่เหล็กเข้าไปในซ็อกเก็ตของเขาบริเวณด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังก็คือเหล็กจะยึดอยู่กับผนัง3ด้านเลยใช่ครับผมแล้วก็ค่อยท็อปด้วยหินตัวนี้เข้าไปจริงๆก็ถือว่าเราดูไปเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเมจิกนะหรือทำให้บ้านมันดูมีความพิเศษมากขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่ามันต้องเกิดจากการที่เรามีช่างที่มีฝีมือด้วยใช่ครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นพวกดีเทลนี้มันก็จะเกิดขึ้นจริงไม่ได้นะฮะใช่ครับแล้วก็ที่ช่างใช่ไหมแล้วก็สมมติถ้าเกิดคนเข้าไปดูอยู่เนี่ยไปรีเควสต์แบบนี้กับช่างเนี่ยก็อาจจะต้องตามมาด้วยคอสอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นเหมือนกันใช่แต่ว่าสามารถทำได้นะสามารถทำได้ผมว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นเหมือนบ้านที่เราแบบใช้ทดลองเหมือนท้าทายระบบฝีมือช่างของทางเจ้าของบ้านในตัวด้วยครับผมเพราะว่าไหนเขาก็มีช่างเก่งอยู่แล้วลองดูซิว่าจะไปได้บียอนด์ได้ขนาดไหนใช่ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่อีก1ห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นไม้ฮิโนกิหมดเลยเข้ามาเนี่ยก็จะได้กลิ่นแบบชัดเจนเลยนะฮะใช่ครับให้แต้มเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าห้องนี้มีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับอย่างแรกครับคือห้องนี้เป็นห้องนอนแขกอีกห้องหนึ่งที่อยู่ชั้นล่างครับห้องนี้จะต่างจากห้องนอนแขกที่อยู่โซนหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นห้องปิดนะครับแต่ห้องนี้คือห้องที่จะเปิดรับวิวทุกด้านเลยนะครับอย่างที่เรายืนกันอยู่เนี่ยครับพี่แก๊ปถ้ามองออกไปเนี่ยเราจะเห็นบันไดที่เดินขึ้นลงบันไดเนี่ยก็จะมีการออกแบบให้เป็นตัวขั้นบันไดเนี่ยที่มันเสียบโครงสร้างเหล็กยื่นออกมาให้มันดูลอยแล้วก็ปิดด้วยราวกันตกที่เป็นกระจกนะครับซึ่งห้องนี้ก็จะเปิดกระจกเห็นคนเดินขึ้นลงเห็นแอคทิวิตี้ตลอดเวลาครับแล้วก็ถ้าเรามองไปฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นกระจกที่เชื่อมไปกับตัวคอร์ดกลางบ้านครับผมแล้วก็มองเห็นไปถึงโซนที่เป็นแพนทรีเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ทะลุออกไปจนถึงตัวระเบียงหน้าบ้านเลยแล้วก็จะใช้วิธีปิดม่านเอาถ้าอยากได้ความ privacyแต่ว่าห้องนี้เองก็ยังคงมีห้องน้ำในตัวนะแล้วก็มีส่วนที่เป็นแบบตู้เสื้อผ้ามีแบบโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างนี้ด้วยใช่แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้คืออย่างที่น้องวินบอกตอนแรกว่าห้องเนี้ยจะใช้ไม้ฮิโนกิก็เหมือนเป็นห้องต้นแบบที่เป็นโทนสีไม้ของบ้านทางหลังครับก็จะห้องนี้เราก็จะยึดเอาโทนสีนี้เป็นโทนสีตั้งต้นใช่ไหมฮะใช่ครับระหว่างการทำงานนะครับสำหรับตัวไม้ฮิโนกินะครับเขาจะมีลายเฉพาะตัวของเขาเหมือนที่เมนชั่นไว้แล้วก็จะมีสีออกโทนชมพูนิดนึงคราวนี้ครับพอห้องนี้เป็นโปรโตไทป์ใช่ไหมครับผมอย่างแรกตอนเราเริ่มทำเนี่ยเราเห็นแล้วว่าตาไม้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเปอร์สเปกทีฟเราจะเห็นกำแพงก่อนเพราะฉะนั้นครับเราเลยเลือกให้ตาไม้ครับบริเวณกำแพงมีน้อยที่สุดและในขณะเดียวกันตาไม้ที่เยอะหน่อยครับจะถูกผลักขึ้นไปบนฟ้าแทนแล้วก็ในส่วนของบิวอินนะครับเราก็จะไล่มาเลยถ้าเกิดเป็นตัวตู้โคเซ็ตตรงนั้นครับเราก็จะใช้ language เดียวกันทั้งหลังก็คือให้มันดูเบาที่สุดเราก็จะใช้เป็นตัว laminate ให้มันลายไม้น้อยๆเพราะว่าห้องนี้ก็มีลายไม้จากฮิโนกิออกมาอยู่แล้วก็ตัวเตียงห้องนี้ก็จะเป็นคัสตอมเองจะใช้ตัวไม้ตะแบกเข้ามาถ้าเกิดยกออกก็คือต่อให้เราเดินเข้ามาครับก็ยังดูเป็นแพลตฟอร์มอันนึงที่สามารถวางโชว์เฟอร์ชิ้นใหญ่ๆได้ด้วยแล้วก็ตัวโต๊ะอันนี้ก็จะเป็นตัวหินแกรนิตที่เราคัสตอมเองขึ้นมาก็คือเอาหินจากโรงงานมาเลยครับผมเจาะทำเชฟแล้วก็วางก็เป็นเดคอเรทเป็นหินตัวเดียวกับที่เราใช้ในการตัวบ้านครับซึ่งจริงๆมันหนามากเลยนะมันหนามากเลยครับแล้วก็หนักทีเดียวหนักมากใช่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีความพิเศษก็คือภายในห้องน้ำใช่ครับผมซึ่งก็จะเห็นว่าแบบพื้นนี่ก็เป็นหินหมดเลยนะใช่ครับผมสำหรับตัวห้องน้ำเนี่ยครับเราจะใช้เป็นตัวหินไว้วอลคัสซึ่งเป็นจุดเดียวในบ้านหลังนี้เลยที่เราใช้ตัวหินขาวเข้ามาใช้ครับหลายคนน่าจะต้องมีคำถามและการเราทำแบบห้องน้ำเป็นไม้หมดเลยหรือเป็นหินหมดเลยแบบนี้มันก็นิดการดูแลแหละจริงๆน้ำเนื้อมันเจอมันต้องมีปัญหาแน่นอนแต่ก็อยู่ที่การที่เราจัดการกับมันทันทีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับผมก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของทางเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ความพร้อมในการจัดการดูแลด้วยครับอันนี้ก็จะบอกว่ามันก็เป็นเหมือนเคสพิเศษที่ทั้งมีเรื่องของความสนุกหรือว่าความอยากทดลองด้วยแต่ว่าโอเคแน่นอนว่าอาจจะรับความเสี่ยงตรงนี้ได้แหละว่าเวลามันเจอน้ำเพราะหลายครั้งที่เราเห็นบางทีส่วนชาวเวอร์อย่างเงี้ยถ้าอยากใช้หินจริงๆบางทีส่วนพื้นบางทีก็อาจจะเป็นกระเบื้องบางส่วนใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยต่อเป็นหินไปอะไรเงี้ยแต่นี้ก็คือเราหินเต็มๆเลยนะหินทั้งหมดเลยครับแล้วก็เลือกจะใช้เต็มแผ่นโดยไม่ให้มีรอยต่อครับแล้วจริงๆจากที่เราได้เคยทดลองมาเราคิดว่าพวกคราบอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายแค่ไหนแล้วมันสามารถจะจัดการหรือว่าทำให้มันหายไปได้ไหมครับสำหรับการทำความสะอาดนะครับถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าเกิดแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเราเอาตัวชาวเวอร์ครับเอาน้ำลูบๆหน่อยตอนอาบเสร็จครับก็เรื่องคราบเนี่ยครับจริงๆไม่ค่อยขึ้นแต่คราบอะครับมันจะไปขึ้นเยอะตอนที่แบบว่าบางครั้งเราอาบน้ำสระผมอะไรเสร็จใช่ไหมครับมันจะมีตัวฟองที่แบบทำความสะอาดเสร็จแล้วแล้วมันไปเกาะตามกำแพงแต่บางคนไม่ได้เอาออกคราวนี้พอใช้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราทิ้งไว้ครับพอมันเป็นหินแท้เขาจะซับมากกว่าหินเทียมด้วยคราวนี้ครับมันก็จะขึ้นรอยด่างเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็เลยอาจจะต้องแบบเรื่องการใช้งานอาจจะต้องระวังนิดนึงครับผมครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็ลองเข้าไปเดินจับดูเวลาที่เท้าเราสัมผัสเนี่ยมันก็เป็นอีกฟีลลิ่งที่ดีนะมันก็ดูมีความพิเศษมากๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้แตมกับวินพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับจากบันไดเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนมันมีเป็นโถงเล็กๆแล้วก็แตกออกสู่2ห้องใช่ครับแต้มวางแปลนชั้น2ไว้ยังไงบ้างครับมีห้องอะไรบ้างฮะชั้น2เนี่ยครับเรามองฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยเหมือนเพนท์เฮาส์หนึ่งนะครับเหมือนว่าที่เรายืนอยู่เนี้ยก็คือเป็นส่วนของห้องทำงานกึ่ง walk-in closet ที่จะเชื่อมไปถึงส่วนของห้อง master bedroom ที่อยู่ฝั่งนู้นครับผมก็คือเพนท์เฮาส์ที่ก็กินมาแบบเหมือนครึ่งหนึ่งของบ้านอย่างนี้เลยนะใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าจะเป็นกระจกที่มองเห็นกันหมดนะครับในบ้านหลังนี้แล้วก็สัดส่วนของพื้นที่อะครับมันจะสัมพันธ์กับชั้นด้านล่างที่เราตั้งแต่เราเดินเข้าบ้านมาถ้าเราเดินเข้าบ้านมาจุดแรกครับเราจะรู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บแล้วมันเป็น double volume space เลยที่เห็นนะครับมันจะเชื่อมต่อกับจุดนี้ที่มันจะเป็นแง่งนี้ก็คือพื้นที่ของชั้น2เนี่ยจะสัมพันธ์กับช่องเปิดที่เราเปิดของชั้นที่1ครับผมแล้วก็ถ้ามองถัดไปห้องเนี้ยครับตอนนี้เป็นห้องเก็บสะสมงานศิลปะของเจ้าของบ้านนะครับซึ่งจุดเด่นของห้องนี้คือถ้าเรานั่งอยู่ในห้องนี้เราจะเห็นวิวคอร์ดกลางบ้านที่เด่นมากแล้วก็เวลาที่ช่วงที่แดดออกหรือฝนตกเนี่ยบรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของคนที่อยู่ในห้องนั้นนะไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลยมีการแบ่งพื้นที่ที่กั้นระหว่างห้องเก็บงานศิลปะตรงนั้นนะครับแล้วก็มีฟอยเย่นิดนึงหน้าบันไดก่อนที่จะเข้ามาห้องนอนตรงนี้ครับผมซึ่งห้องนั้นน่ะจริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องนอนได้เพราะเรามีการเผื่อห้องน้ำไว้ในตัวด้วยครับผมก็เท่ากับว่าชั้น2ก็คือมีแค่2ห้องก็คืออันนี้เป็น1ห้องนอนใหญ่เป็นเพนท์เฮาส์เลยแล้วก็อีก1ห้องก็เป็นเก็บงานศิลปะอยู่ใช่ครับแล้วก็มีห้องน้ำแยก2ห้องเลยนะครับใช่ประตูด้านหลังพี่แกมนี่คือห้องน้ำห้องนี้ครับอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกน่าสนใจก็คือไอตัวผนังทั้งห้องนี้และห้องนั้นเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเหมือนมันโค้งมาแล้วก็โค้งต่อไปตรงนี้ด้วยนะอันนี้คือมันตามฟอร์มของหลังคาหรือยังไงฮะใช่ตั้งใจให้มันตามฟอร์มของหลังคาครับซึ่งตอนที่น้องออกแบบอินทีเรียใช่ครับความยากก็คือทำยังไงให้โค้งเนี่ยครับก็คือบิวอินต้องทำให้ด้านหน้ามันโค้งตามอย่างนี้เลยนะใช่ครับผมพอ language ของตัวบ้านชั้น2มาครับกำแพงโค้งค่อนข้างจะเยอะเราก็เลยอยากให้แบบ language โค้งของเขาที่โอบรับกับผู้ใช้งานเนี่ยยังอยู่เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกที่จะล้อ language โค้งของเขาทั้งหมดมาโดยที่ถ้าเกิดเป็นทางฝั่งของ penthouse เนี่ยครับจะให้ตัวกำแพงของห้องน้ำครับเสมอกับตัวหน้า built in ไปเลยเพื่อที่ว่ามันจะได้เรียบไม่ต้องมีดีเทลเยอะมากแล้วก็เพื่อให้มันดูเบาเราก็จะใช้ชั้นวาง
ที่บางมากๆก็คือเราเลือกที่ใช้เป็นชั้นเหล็กแทน แล้วก็ปิดด้วยตัวลามิเนตที่สีมันจะดูโปร่งขึ้นมาครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟอะครับด้วยความที่เจ้าของบ้านนะครับมีงานอาร์ตค่อนข้างเยอะที่เป็นวัตถุครับคราวนี้พอเขาตั้งโชว์ถ้าเกิดเราเลือกที่จะวางไฟข้างหน้าเหมือนที่แบบตู้เสื้อผ้าทั่วไปครับผมไฟมันจะส่องหน้าแล้วคราวนี้ครับแสงบางอันเป็นสำริดบ้างบางอันเป็นทองแดงบ้างมันจะสะท้อนไปมาภายในห้องเราก็เลยเลือกที่จะไว้ด้านหลังเพื่อที่ได้ไฮไลท์ออบเจกต์ขึ้นมาครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถซัพพอร์ตการใช้งานของแขวนเสื้อผ้าได้ด้วยอีกอย่างนึงที่รู้สึกว่าก็เป็นเอลิเมนต์ที่น่าสนใจก็คือในห้องแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีหน้าต่างซึ่งจริงมันก็เป็นหน้าต่างที่เราเปิดเข้าไปในบ้านนะใช่แล้วก็มีหลายจุดเลยรวมถึงเมื่อกี้ชั้น1นี่ก็มีด้วยเพราะเราก็ยังอยากให้ตัวภายในห้องเนี้ยมีการระบายอากาศอยู่โอเคอ่ะแล้วก็มีดีเทลเล็กน้อยที่เมื่อกี้เราคุยกันก็อยากจะให้วินเล่านิดนึงก็คืออย่างตรงมือจับบริเวณแฮนด์กับตัวล็อกใช่ไหมก็ด้วยความที่ language ของตัวบ้านนะครับเขาจะมีความโค้งอยู่แล้วเราก็เลยอยากให้ element ของเขาเนี่ยครับอยู่ในทุกๆจุดของบ้านเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเฟรมประตูอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเพิ่มความโค้งของเขาขึ้นมารับแล้วก็ตัว fitting เราเลือกที่จะใช้เป็นตัววงกลมเข้ามาแทนที่จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมในทุกจุดเลยครับกล่องลอยๆที่เห็นเลยครับก็คือตัวสวิตช์ไฟของบ้านหลังนี้คราวนี้ครับแทนที่เราเลือกที่จะทำเฟรมหนาๆใช่ไหมครับแล้วก็เอาสวิตช์ติดไว้มันจะทำให้บ้านดูทึบมากขึ้นคราวนี้มันไม่สวยอ่ะพี่ผมอยากให้มันสวยเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้มันดูคลีนเพราะฉะนั้นเราเลยเลือกที่จะทำกล่องขึ้นมาครับผมซ่อนระบบไว้ข้างหลังแล้วก็เอาตัวสายไฟซ่อนไว้กับตัวเฟรมที่รับน้ำหนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นการเบิ้ลขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้ซ่อนสายไฟไปด้วยเลยบ้านมันก็เลยจะดูโปร่งดูลอยไปหมดเลยจริงๆทั้งหมดนี้ก็เป็นดีเทลที่เราก็เห็นความละเอียดของงานช่างจริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินไปดูส่วนพักผ่อนของตัวเพนท์เฮาส์นี้กันครับผมครับนอนหลังนี่ก็คือมีอีก1คอร์ดนะครับที่แต้มก็เจาะมาแล้วก็พี่ว่ามันดูมี impact อ่ะดูแบบดูทรงพลังนี่นะตอนที่ออกแบบก็คือมันก็มีภาพแบบนี้อยู่ในหัวเราเลยใช่ไหมว่าเราจะเจาะลงมาแบบนี้ใช่เหมือนเราพยายามยกตัวคอนเซปต์หลักที่เป็นคอร์ดหลักของบ้านนะครับขึ้นมาไว้ในห้อง Master Bedroom ด้วยเพื่อที่จะเพิ่มความโปร่งโล่งภายในบ้านด้วยแล้วก็ดึงแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วมันเพิ่มบรรยากาศด้วยครับเวลาที่ฝนตกอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกบรรยากาศนึงครับใช่แต่ว่าความพิเศษของคอร์ดนี้คือตัวต้นไม้ครับจะเริ่มที่ชั้นนี้จะไม่ได้โดนเจาะทะลุมาจากชั้นล่างเหมือนเป็นแบบเป็นพ็อกเก็ตเล็กๆที่ย่อส่วนมาจากข้างล่างครับผมครับเป็นมุมพิเศษอยู่ในห้องนอนเนี่ยตื่นมาเราก็จะได้เห็นต้นนี้ก่อนเลยนะครับใช่ครับโอเคแต่ว่าเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงว่าก่อนที่เราจะเข้ามายังส่วนพักผ่อนตรงนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่ส่วนของระเบียงด้วยที่ถัดจากตู้เสื้อผ้าไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับก็จะมีผนังกระจกผืนใหญ่เลยที่สามารถออกไปเป็นระเบียงด้านนอกได้ซึ่งระเบียงก็จะมีขนาดใหญ่ประมาณนึงซึ่งจริงๆระเบียงตรงนั้นเป็นส่วนที่ private ประมาณนึงของบ้านหลังนี้จริงๆก็เหมือนเป็น secret เป็นจุดที่แบบสามารถไปพักผ่อนตรงนั้นได้นะก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็ระเบียงตรงนั้นมันก็จะมีการเจาะช่องขึ้นไปบนหลังคาด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับช่องที่เราเจาะไว้เนี่ยมันจะทะลุตั้งแต่ที่จอดรถเลยแล้วก็ที่เป็นต้นที่เราเห็นตั้งแต่แบบลำต้นเขาใช่ไหมฮะใช่แล้วก็ทะลุขึ้นมาแล้วก็เราก็จะยังไม่เห็นยอดมันจะทะลุขึ้นไปหลังคาอีกชั้นหนึ่งถึงจะเห็นยอดครับผมครับเท่ากับว่าจริงๆในบ้านนี้มันก็จะมีส่วนของหลังคาที่เราเจาะรูก็จะมี3จุดด้วยกันใช่ไหมใช่ครับพี่ครับโอเคทีนี้พอเราเข้ามาในส่วนของห้องนอนหรือว่าห้องพักผ่อนตรงนี้เนี่ยก็จะมีประตูกั้นนะครับมันก็เหมือนเป็นอีก1ห้องแยกเหมือนกันครับแต่ว่าก็อย่างที่แต้มเล่าแล้วมันเชื่อมต่อกับส่วนของทำงานแล้วก็ walk in ได้ด้วยใช่ครับจริงๆห้องนี้โดยตำแหน่งมันก็จะแบบเห็นแบบหมดเลยนะเพราะว่ามันเชื่อมกับ double volume ใช่ไหมครับใช่เหมือนห้องบัญชาการครับก็จะเห็นทั้งบ้านเห็นทุกส่วนในบ้านเลยครับฟังก์ชันหลักๆก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอย่างเดียวเลยครับมันจะมีตู้เสื้อผ้าเล็กๆอีกตู้นึงบริเวณนี้ครับแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆแต่ว่าตรงบริเวณกระจกตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นทรงกลมล้อไปกับตัวที่เป็นเราเจาะสกายไลท์ภาษาของบ้านแต่ก็จะมีกลมๆซ่อนเล็กๆอีกชั้นหนึ่งไอ้กลมๆที่ซ้อนนั่นคือข้างนอกใช่ไหมฮะใช่ครับโอเคฮะจริงๆก็มีความแบบลวงตานิดๆนะแล้วก็ภาษาของวงกลมมันก็กระจายไปตามจุดต่างๆเวลาเรามองไปมันก็จะเกิดการลิงก์กันเองนะครับใช่ครับหรือภาพวาดข้างหลังพี่แก๊ปก็เป็นทรงกลมเลยเป็นภาษาที่แบบซ้ำๆเอามาทำซ้ำในส่วนของอินทีเรียครับบินมีดีไซน์ยังไงบ้างครับสำหรับอินทีเรียหลังจากที่ได้โลเคทในแต่ละจุดที่พี่ตันได้วางแผนมาใช่ไหมครับเราก็จะใช้ตัว
ดีเทลโค้งกับความเบาที่เป็น language หลักของบ้านหลังนี้ครับเข้ามา apply ในหลายๆจุดก็จะเป็นชั้นวางการปีกขอบตู้ด้านข้างเพื่อ connect ไปสู่โต๊ะเครื่องแป้งด้านข้างครับผมที่จะอยู่ตรงคู่กับกระจกพอดีแล้วก็ตัวไม้ข้อเฟรมตัวนี้ครับที่เราใช้แทนที่เราจะเลือกใช้ตัวลามิเนตใช่ไหมครับเราเลือกที่จะใช้ไม้ฮิโนกิเข้ามาแทนเพราะว่าพอมันอยู่ใกล้กับบริเวณที่นอนใช่ไหมครับแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยลายไม้เขาค่อนข้างชัดตัวฝ้าตัวผนังตัวพื้นนะครับเป็นตะแบกที่มีลายค่อนข้างชัดเราไม่อยากให้ตรงนี้ครับอยู่ๆลายมันหายไปมันจะไม่ความ continuous ของดีไซน์มันหายไปเราก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวฮิโนกิเข้ามาในการประกบเพื่อปิดแทนครับซึ่งอันนี้ตัวเฟรมมันก็คือจะเป็นเหล็กใช่ครับสำหรับตัวตรงนี้ครับเราจะใช้เป็นตัวเหล็กฉากเข้ามาทำตัวโครงเขาก่อนแล้วก็ตรงประตูนั้นด้วยครับผมเราจะใช้ตัวเหล็กฉากขึ้นทำการขึ้นโครงแล้วเราก็ค่อยครอบตัวฮิโนกิเข้าไปครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องการยืดหยุ่นกับความแข็งแรงทนทานเนี่ยครับก็คือเขาจะได้จากทางเหล็กอยู่แล้วก็ความสวยงามซัพพอร์ตด้วยฮิโนกิครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกจะเป็นดีเทลเดียวกันกับตัวคอร์ดกลางเลยนะครับใช่ครับอีกจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจก็คือตัวกระจกที่เราเห็นนะอันนี้ก็คือแตมกับวินมีการบอกพี่ก่อนแล้วว่าวิธีการติดตั้งเราจะติดตั้งจากด้านข้างเท่านั้นใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ด้านบนมันเลยมีแบบเป็นแกลบอะไรแบบนี้ใช่ครับผมด้านบนตรงนี้เพื่อให้มันดูโปร่งเราเลือกที่จะไม่เติมเฟรมข้างบนเพราะฉะนั้นด้านบนกับด้านล่างครับมันจะโล่งเราจะยึดแค่จากด้านข้างครับตอนที่ติดตั้งนี่มันมีความยากง่ายยังไงบ้างไหมฮะยากครับตอนติดตั้งค่อนข้างยากคือแนวเนี้ยยังไม่ยากมากครับพี่แก๊ปแนวที่มันแบบต้องเป็นสโลปลงอันนั้นยากเพราะว่าตัวกระจกมันต้องตัดใช่ครับตัดให้ได้องศาตามสโลปมันก็จะเห็นแกลบใกล้เคียงที่สุดมันจะเห็นแกลบเยอะหน่อยบริเวณนั้นครับก็คือแกลบช่องว่างด้านบนก็คือเราก็เหลือไว้เลยแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นดีเทลที่ทำให้ทุกอย่างมันดูเบานะไม่งั้นเราต้องมีแบบเห็นเป็นเฟรมไม้บนล่างอีกด้วยครับแล้วก็พอเรามองในส่วนของฝ้าเนี่ยจะเห็นว่าฝ้ามันเป็นเหมือนจั่วก็จริงแต่ว่าแตมก็มีบอกแล้วว่ามันจะไม่ได้หักแบบเป็นแหลมๆมันก็จะโค้งมันจะล้อตามกันใช่มันจะเป็นสโลปโค้งจะไม่เป็นมุมไปเลยครับซึ่งอันนี้มันก็ต้องเกิดจากการที่เราก็ต้องดัดไม้ใช่ไหมครับมันถึงมีความโค้งแบบนี้ได้ใช่ครับในการติดตั้งนี่ทำยังไงฮะเล่าดีเทลให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะก็เหมือนที่เมนชั่นไว้ตอนด้านล่างครับสำหรับตัวไม้ฝ้าเนี่ยเราจะทำการฟอกก่อนพอฟอกเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเซตไม้ที่เตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งขึ้นฝ้าโดยที่ก่อนที่เราทำการติดตั้งไม้ตะแบกเป็น finishing ครับเราก็จะเอาตัวของไม้อัดเข้ามาวางก่อนโดยที่ข้างล่างไม้อัดก็คือเราจะมีตัวล็อกวูอยู่แล้วที่เราซับจากข้างบนเพื่อเป็นการกันเสียงเราจะใช้ไม้อัดเพื่อเป็นตัวรองแล้วก็ค่อยปิดด้วยไม้ตะแบกที่จะเป็นตัว finishing โดยที่วิธีการตัดครับเราก็จะหั่นไม้มาบางๆประมาณ5 มิลครับผมเพื่อที่ว่าเขาจะไม่หนาเกินไปแล้วก็จะไม่บางจนเกินไปจนแตกแล้วก็เราก็เริ่มทำการไล่ติดจากมุมหนึ่งแล้วก็ค่อยๆไล่ต่อแถวไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นพอมันไล่ตามไปเสร็จปุ๊บก็มีการยึดด้วยกาวแล้วก็ตัวตะปูลงครับผมครับซึ่งพอมันหนาแค่5 มิลเนี่ยเวลาเราดัดโค้งก็คือไม่จำเป็นต้องใช้แบบความร้อนหรือใช้อะไรที่ไม่ต้องใช้ครับผมก็คือค่อยๆดัดขึ้นไปได้เลยแค่ช่างอาจจะต้องประณีตแล้วก็ใจเย็นนิดนึงครับผมเพราะว่าถ้าเกิดรีบมาอัดยิงโป่งหักครึ่งแน่นอนครับผมครับแล้วมันก็ไม่มีการดีดกลับอะไรใดๆนะไม่ดีดครับผมเพราะว่าตัวไม้ครับเวลาเราทำมาเราจะไม่ได้ทำมาให้ไซส์มันพอดีเป๊ะเราจะเผื่อไว้ประมาณมิลหรือ2 มิลเพื่อที่ว่าไม้เขาเป็นไม้ธรรมชาติแหละพี่เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดการยืดหดขยายของเขาอยู่แล้วเราก็ต้องเผื่อไว้ให้เขาหน่อยให้เขาได้หายใจครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีเทลที่พอเราเห็นเราก็จะรู้สึกได้ว่าไอ้ฝ้าไม้เนี่ยมันสามารถโค้งแล้วก็มีเคิร์ฟแบบสมูทแบบนี้ได้ก็ดูมีความพิเศษดูเหมือนเป็นอีกหนึ่งเมจิกเหมือนกันนะครับผมว่ามันทำให้ตัวบ้านมันรู้สึกนุ่มเวลคัมมากขึ้นครับตอนนี้ก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้แตมกับวินแชร์นิดนึงครับว่าระหว่างทางกว่าจะมาได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะผมได้เรียนรู้เยอะมากจากเรื่องของงานก่อสร้างเรื่องดีเทลจากทางเจ้าของบ้านจากพี่คจีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนุกคือเราได้ทดลองหลายๆอย่างทั้งเรื่องของโฟมหลังคาวัสดุที่ใช้อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยด้วยฟังก์ชันของมันหรือว่าสเปซที่เราได้มาครับมันคือตัวตนของเจ้าของบ้านจริงๆที่เจ้าของบ้านเขามีการใช้ชีวิตประจำวันของเขาแบบนี้จริงๆแบบบ้านหลังนี้จะไม่มีทีวีเลยไม่มีเครื่องเสียงเลยมันเหมือนทุกอย่างมันคือลิมิตมาที่การใช้งานในชีวิตประจำวันของเขาจริงๆเหมือนผมคิดว่าถ้าบ้านนะครับสามารถสะท้อนตัวตนของ
ของผู้อยู่อาศัยได้ครับผมว่าบ้านหลังเนี้ยได้ทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่มากๆครับผมแล้วก็อย่างเรื่องของวัสดุที่ใช้ที่เราทดลองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆช่างพี่จีแล้วก็ทางน้องวินที่สามารถทำมันออกมาให้เกิดจริงๆได้ครับผมครับก็สำหรับผมในฐานะโปรเจกต์อาร์คิเทคแล้วก็อินทีเรียสำหรับหลังนี้ครับก็ขอบคุณพี่จีกับพี่ช่างก่อนเลยเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนไม่พร้อมลองอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมกันมันก็ไม่น่าจะสำเร็จออกมาได้ก็จะมีในส่วนของแบบแมททีเรียลบางตัวผมที่แบบอยากฝากไว้นิดนึงอย่างเช่นตัวอลูมิเนียมในการปิดหลังคาเนี่ยครับด้วยความที่บ้านหลังนี้ครับเขาเป็นบ้านของนายช่างอยู่แล้วมีช่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการเมนเทนแนนซ์อะไรครับเขาพร้อมแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเจ้าของบ้านหลังไหนที่ต้องการนำไปใช้ครับอาจจะต้องคอนซีเดอร์เรื่องการดูแลนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะมีจุดที่ต้องดูแลสำคัญของเขาอย่างเช่นเรื่องน้ำอะไรเงี้ยครับหรือแสงแล้วก็อาจจะต้องเดี๋ยวผมแอดออนตอนท้ายนิดนึงก็คือตัวกันสาดตรงท้ายครับถ้าเกิดจะทำนะครับผมอย่าทำกันสาดให้พอเสมอกับตัวฝ้าเพราะไม่งั้นมันจะย้อนครับผมแล้วไม้มันจะปิดเพราะฉะนั้นมันจะต้องเผื่อลงมาขั้นต่ำคือ3เซนแต่ถ้าเกิดอยากให้สวยประมาณ 3-5 ไม่เกิน5เพราะถ้าเกิน5เนี่ยครับแสงมันจะแยงเข้ามาในบ้านแทนครับโอ้จริงแค่ดีเทลของการสายแค่นี้ก็ละเอียดเลยนะใช่ครับผมแต่ก็เป็นสิ่งที่เรามาเจอหน้างานใช่ไหมครับว่าบางทีน้ำมันไหลย้อนเข้ามาอันนี้ก็เพิ่งจะมาเจอตอนหน้าฝนหนักๆเลยครับแล้วก็แก้แต่ว่าพอผ่านหน้าฝนไปเสร็จปุ๊บฤดูถัดมาก็รอดปลอดภัยครับแล้วก็จริงๆตัวอลูมิเนียมนี่เห็นว่ามันก็มีการแบบยืดหดขยายตัวอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมใช่ครับวิธีการที่เราแบบติดตั้งเราก็ไม่ได้แบบเป็นการแบบเราไม่ได้ใช้สกรูยึดครับผมเราใช้เป็นตัวซีลแลนด์ในการช่วยต้องบอกว่าจริงๆหลังคาเนี่ยมันคือเกิดจากการทดลองทั้งทางพวกเราพวกออกแบบแล้วก็ทางเจ้าของบ้านด้วยที่อยากทดลองวัสดุตัวนี้ครับเพราะจริงๆแบบแรกที่ทำครับออกแบบไว้เป็นตัวชิงเกิลลูปธรรมดาครับผมแต่ทีเนี้ยทางพี่กจีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปเจองานของทางประเทศญี่ปุ่นแต่เขาคิดว่าเขาอยากเอาตัววัสดุเนี้ยมาใช้เป็นหลังคาก็คือตัวอลูมิเนียมแผ่นทีเนี้ยเราก็ในฐานะผู้ออกแบบเราว้าวอยู่แล้วเราอยากลองเลยใช่มันก็คือการแบบทดลองไปพร้อมๆกันว่าเราจะสามารถทำมันได้ยังไงครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของด้วยความที่พื้นที่ของเราครับเป็นพื้นที่ที่มันติดหลังบ้านคนอื่นหมดเลยแล้วก็พื้นที่จำกัดอะครับทีเนี้ยในการก่อสร้างบ้านหลังเนี้ยกับการออกแบบอะครับรู้ว่าหรือว่าระยะเซตแบ็กเนี่ยบางส่วนเราก็จะมีการคุยกับเพื่อนบ้านว่าเราขอชิดประมาณนี้นะ50 เซนนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นช่องเปิดหลักๆที่เราเห็นนะครับอันนี้คือเซตมาถูกกฎหมายหมดนะครับหรือว่าอย่างมันจะมีผนังรั้วเราครับด้วยความที่จะมีต้นไม้เดิมของไซต์เดิมอยู่ครับแล้วทางเจ้าของบ้านไม่รักต้นไม้มากไม่อยากตัดต้นไม้แต่ต้นไม้เดิมกิ่งมันพาดไปบ้านข้างๆอยู่แล้วทีเนี้ยก็เลยมีการขอให้กิ่งพาดไปเหมือนเดิมแล้วเราเจาะรูตรงผนังหินเราแทนครับก็คือไม่ได้เลือกที่จะตัดกิ่งมันทิ้งนะใช่ครับก็จะมีการคุยกับเพื่อนบ้านตลอดครับผมครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าบ้านนี้ก็อาจจะเป็นเคสสตั๊ดดี้หรือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านที่หลายๆคนก็น่าจะได้เรียนรู้เทคนิคการก่อสร้างไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเอาไปปรับใช้ได้แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็จะรีมาร์คกันไว้ตลอดเลยว่ามันก็เป็นบ้านที่มีความพิเศษใช่ครับตั้งแต่เจ้าของรวมถึงช่างด้วยนะครับใช่ครับ